วันนี้มาอัปเดต 930 นะครับที่ Power Lab ตอนนี้รถก็เสร็จแล้วนะ มันก็จากคราวที่แล้วที่เครื่องออกมานะครับเขาก็รีวิวกลับเข้าไปแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้เปิดเครื่องนะเอาแค่รอบนอกนะครับก็พี่แมนบอกว่ารถวิ่งโอเคแล้วขอลองดูก่อนเพราะว่าอาจจะยังมีบางอย่างที่ยังต้องทำอยู่นิดหน่อยแต่ว่าก็ต้องลองเทสดูก่อนนะฮะตอนแรกก็จะออกทริปเลน Drive North แต่ว่าถ้ามันยังไม่ 100% ผมก็ยังไม่อยากเอาออกเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าลุคใหม่นิดหน่อยเป็นยังไงเขาเปลี่ยนล้อแล้วด้วยTenster Garage Powered by Tross Midas Window Film แล้วจะลองวนๆเล่นอยู่แถวนี้แหละแต่ว่ารถก็รู้สึกนิ่งดีตอนนี้ในคลัตช์มันหนักกว่าที่จำได้เพราะว่าขับคอสมิกนี่คลัตช์เบามากครับเกียร์เข้าง่ายมากเกียร์เข้าง่ายกว่าเดิมเยอะมากเพราะว่านี้เปลี่ยนซิงโครแมชด้วยครับโอเคนะเดี๋ยวไปลองดูก่อนแล้วกันโอเคก็จากการลองเจ้าชาลีสเมื่อกี้นะครับก็รู้สึกเลยว่าเครื่องเนี่ยมัน responsive ขึ้นแน่นขึ้นคลัตช์อาจจะลื่นนิดนึงเป็นไปได้ที่คลัตช์จะลื่นนิดนึงรู้สึกเหมือนกันแต่ว่ารถวิ่งดีเลยก็แต่ว่าก็ยังมีต้องปรับนิดหน่อยนะเมื่อกี้ตรง3แยกก็มันดับไปแล้วก็สตาร์ทยากนิดนึงแล้วก็แต่ก็สตาร์ทแล้วก็กลับมาได้นะก็คือยังมีปัญหาเรื่องการเดินเบาแหละอย่างที่พี่แมนบอกแต่ว่าเราก็โอเคมาถึงจุดนี้ได้ก็ดีใจแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาขับไม่ดีเลยครับแต่ตอนนี้อย่างน้อยเครื่องสมบูรณ์แล้วตอนแรกจะออกทริปเลน Drive แต่ว่าคิดว่าเราเอาคอสมิกไปดีกว่าคอสมิกต่อกันเลย3ทริปคอสมิกเขาก็ขับดีมากแล้วเดี๋ยวอันนี้เจ้าชาลิสเนี่ยเดี๋ยวให้พี่แมนเขาไฟจูนอีกทีนึงนะครับแต่ว่ารถสวยมากเลยยังไงก็จะจอดอยู่ในงานดัตเซฟเฟนแหละยังไงเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงตอนมันเสร็จดีๆอีกทีนึงแล้วเราน่าจะมีช็อตสวยๆด้วยนี้ก็เป็นเบาะสปอร์ตนะครับสวยงามนะมันจะมีตรงนี้เป็นสปอร์ตให้กระชับตัวเราแล้วก็เป็นเบาะที่ถูกต้องด้วยเพราะก่อนนี้หน้านี้มันเป็นเบาะ993สวยเลยอะลงตัวมากภายในดูดีขึ้นเยอะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นโมโมดีไซน์ของคุณตีนะตอนนี้เอาไปแต่งนิดนึงมันค่อยๆทำไปแล้วก็เกียร์Vivo เข้าไปแล้วจะเห็นว่ามันจะเซนเตอร์เห็นไหมถ้าเรากดงี้ปุ๊บมันจะกลับมาที่เดิมถ้าเป็นของเก่าคือเอาวางไว้ตรงไหนก็เป็นอย่างนั้นเลยมันก็จะทำให้เราหาเกียร์ได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็น2 สิ่งใหญ่ๆที่ทำให้ภายในการขับขี่มันน่าจะดีขึ้นแต่ว่าเบาะก็ยังมีปัญหาอยู่นิดหน่อยว่าลงยังไม่สุดเดี๋ยวค่อยแก้อีกทีนึงสวยมากนะดูดิป๊าบแค่นั้นแหละจบเลยถือไว้นะหนักไหมนี่นะครับเครื่องเข้าไปอยู่แล้วใหม่มากแบบว่าทำสวยนี่เป็นคัสตัมนะครับ8หรือ9 นิ้วไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่าผมซื้อไอ้นี่มาใหม่แล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่ DBS หางหลังเรานี่เป็นหางเครเมอร์นะครับหลายคนบอกพี่หาง930ปกติไม่ใช่อย่างนี้นะใช่เพราะอันนี้มันเป็นหางเครเมอร์มันจะใหญ่หน่อยคือมันจะ
ตรงนี้มันจะยืดยาวมามากตรงนี้มันจะแบบใหญ่มากๆจริงๆมันสำหรับใส่อินเตอร์คูลเลอร์ที่ใหญ่ขึ้นนี่โอเคฮะใกล้สมบูรณ์เต็มที่แล้วครับก็ประมาณนี้แหละกับเจ้า 930 อีกนิดเดียวก็จะเสร็จละสมบูรณ์ปีหน้าเราคงจะเอาออกทริปบ่อยๆหน่อยนะโอเคไป